ค่ะสวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านนะคะก็ขออนุญาตเริ่มเลยนะคะก็มติครม.ก่อนค่ะมีการอนุมัติตามที่กระทรวงการคลังเสนอนะคะในเรื่องของมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยนะคะและผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะคะหรือ SME นี่เองนะคะก็ถือว่าจะเป็นเรื่องนี้จะเป็นข่าวดีนะคะก็มีมาตรการช่วยเหลือนะคะลูกหนี้กลุ่มเปราะบางอื่นของสถาบันการเงินเฉพาะกิจนะคะ SFI นะคะแล้วก็เพื่อให้แก้ไขปัญหาหนี้สินโดยเฉพาะหนี้ครัวเรือนอย่างเป็นรูปธรรมแล้วก็ยั่งยืนขึ้นนะคะพรุ่งนี้ก็จะมีแถลงด้วยนะคะเรื่องนี้แล้วก็วันนี้ก็ให้รายละเอียดนิดนึงจะได้พอเข้าใจเบื้องต้นนะคะเรื่องของการลดภาระการชำระหนี้แล้วก็ดอกเบี้ยค่ะผ่านการปรับโครงสร้างหนี้นะคะเน้นการตัดเงินต้นแล้วก็ยกเว้นดอกเบี้ยเมื่อลูกหนี้ปฏิบัติได้ตามเงื่อนไขค่ะเพื่อให้ลูกหนี้สามารถรักษาทรัพย์สินเช่นบ้านรถยนต์รวมถึงสถานประกอบการของตัวเองไว้ได้ค่ะการให้โอกาสลูกหนี้นะคะ NPL มียอดหนี้ที่ไม่เกิน 5,000 สามารถปิดหนี้ได้นะคะอันนี้ก็มีการได้สำรวจมาแล้วนะคะสำหรับลูกหนี้ที่มียอดไม่เกิน 5,000 เราก็ให้รับการปรับโครงสร้างหนี้ได้นะคะเพื่อจะให้พวกเขาได้สามารถปิดบัญชีหนี้ได้แล้วก็สามารถเคลียร์ในเรื่องของเครดิตปรับปรุงประวัติการชำระหนี้ด้วยนะคะเพื่อเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนต่อไปในอนาคตได้ค่ะข้อที่3นะคะนอกจากนี้ก็จะมีสถาบันการเงินเฉพาะกิจนะคะ SFI นะคะยังมีมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้กลุ่มเปราะบางเพิ่มเติมทั้งลูกหนี้ที่มีประวัติของการชำระหนี้ดีเพื่อให้กำลังใจในการรักษาวินัยการเงินการคลังต่อไปนะคะแล้วก็ลูกหนี้ที่มีปัญหาการชำระหนี้เรื้อรังด้วยค่ะมาตรการการช่วยเหลือลูกหนี้ของ non bank นะคะก็โดยการลดภาระการผ่อนชำระค่างวดเหลือ 70% นะคะแล้วก็ลดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ10เช่นจากอัตราดอกเบี้ยร้อยละ25ต่อปีก็จะเหลือเพียงละร้อยละ15ต่อปีเท่านั้นค่ะซึ่งรายละเอียดต่อไปนะคะเดี๋ยวจะให้ทางกระทรวงการคลังเสนอในดีเทลทุกอย่างนะคะแล้วก็เผื่อมี Q&A อะไรเพิ่มเติมค่ะเรื่องที่2ค่ะที่ครม.มีมติในวันนี้เห็นชอบนะคะร่างพระราชบัญญัตินะคะการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตและให้บริการแก่ประชาชนนะคะตามที่สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเสนอค่ะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนนะคะที่มีการมาขอใบอนุญาตต่างๆนะคะก็จะรับบริการจากหน่วยงานของรัฐไม่ว่าจะเป็นการลดขั้นตอนต่างๆที่ไม่จำเป็นนะคะเรื่องของการปรับปรุงในเรื่องของระบบค่ะแล้วก็ขั้นตอนการขออนุญาตค่ะตลอดจนจะมีการใช้ใบอนุญาตหลักซูเปอร์ไลเซนส์นะคะแล้วก็จะมีการจัดตั้งศูนย์รับคำขอกลางขึ้นในหน่วยงานของรัฐค่ะและก็จะรับเอกสารคำขอต่างๆที่อาจจะยื่นได้โดยวิธีการอิเล็กทรอนิกส์เป็นหลักนะคะเราก็จะพยายามทำในเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์ให้มากยิ่งขึ้นค่ะเรื่องที่3ค่ะครม.ได้อนุมัติตามที่กระทรวงเกษตรนะคะแล้วก็กระทรวงการคลังเสนอเรื่องการปรับปรุงแนวทางการดำเนินงานตามโครงการแก้ไขปัญหาหนี้เกษตรกรสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรลูกหนี้ธนาคารของรัฐ4แห่งนะคะโดยให้เกษตรกรสมาชิกกองทุนฟื้นฟูที่แสดงความประสงค์ขอเข้าร่วมโครงการเพิ่มเติมเบื้องต้นนะคะในตอนนี้จำนวน 16,794 รายนะคะและที่แจ้งเพิ่มเติมภายหลังให้ได้สิทธิ์เข้าร่วมโครงการแต่ทั้งนี้นะคะก็ต้องไม่เกินกรอบเงินของงบประมาณที่เคยผ่านครม.มาแล้วนะคะนั่นคือ 15,481.66 ล้านบาทนะคะตามที่ครม.ได้เคยอนุมัติไว้ค่ะนอกจากนี้นะคะได้รับรายงานการจากกระทรวงการคลังแล้วก็กระทรวงเกษตรนะคะว่าการที่ครม.เห็นชอบเมื่อวันที่3ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะเรื่องของโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2567/2568 นะคะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้เกษตรกรสามารถดำรงชีพอยู่ได้แล้วก็ลดทุนของการผลิตของการเกษตรกรนะคะให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นอันง่ายๆก็คือไร่ละพันนะคะอันนี้คือหัวข้อของไร่ละพันนะคะก็คือไม่เกินครัวเรือนละ10 ไร่นะคะแล้วก็ครัวเรือนละไม่เกิน 10,000 บาทนะคะกระทรวงการคลังเริ่มจ่ายให้กับเกษตรกรจำนวนประมาณ 4.3 ล้านรายนะคะใช้งบประมาณทั้งหมด 35,000 ล้านบาทจะเริ่มนะคะแจกเงินนะคะส่งเงินอันนี้นะคะในวันจันทร์ที่16ธันวาคมนี้โดยเริ่มจ่ายในแต่ละภาคใช้เวลาระยะประมาณภาคละ5 วันนะคะแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมก็กระทรวงการคลังก็จะชี้แจงต่อค่ะแต่ว่าวันที่16ธันวาคมนี้เริ่มจ่ายแล้วค่ะ
คณะรัฐมนตรีได้อนุมัตินะครับให้การไฟฟ้านครหลวงกฟนและให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกฟผใช้จ่ายเงินงบประมาณในวงเงิน 472.67 ล้านบาท 472 ล้านบาทเศษเพื่อเป็นการช่วยบรรเทาค่าไฟฟ้าสำหรับกลุ่มเปราะบางกลุ่มเปราะบางก็คือเป็นกลุ่มที่ใช้ไฟของพื้นที่ในพื้นที่ของการไฟฟ้านครหลวงของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาครวมทั้งกิจการสวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือเป็นเวลา4 เดือนเดิมนี่นะครับคณะรัฐมนตรีได้มีมติตั้งแต่วันที่23กรกฎาคม2567ตอนนั้นของงบประมาณมานะครับให้ใช้ไปถึงตั้งแต่เดือนไหนครับเดือนกันยา2567ไปถึงเดือนธันวาคม2567ก็คือเดือนนี้นะครับลดค่าไฟฟ้าให้เท่าไหร่ครับ19.05ต่อสตางค์ต่อหน่วยนะครับแล้วก็คาดว่าจะใช้เงินงบประมาณทั้งหมดนี่นะครับ 1,900 ล้านบาทนี้เฉพาะเดือนกันยายนก็472 ล้านบาทก็เป็นจำนวนที่ครอบครัวที่ได้รับการช่วยเหลือเรื่องค่าไฟที่กลุ่มเปราะบางทั้งหมดนะครับเฉพาะการไฟฟ้านครหลวงเนี่ย 2.31 ล้านรายนะครับแล้วก็ในส่วนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ทั้งหมด 16.55 ล้านรายนะครับก็เป็นข่าวดีนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับค่าไฟที่ไม่เกิน300 หน่วยต่อเดือนนะครับเรียกว่ากลุ่มเปราะบางอันนี้ก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลได้เห็นใจแล้วก็ได้จัดเงินจากงบประมาณงบกลางมาช่วยเหลือประชาชนนะครับเป็นความปรารถนาดีถึงแม้จะเล็กๆน้อยๆก็ช่วยประชาชนได้เยอะครับในส่วนของผมก็ประมาณนี้ครับขออนุญาตเพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่งนะครับในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับท่านนายกรัฐมนตรีได้มีข้อสั่งการนะครับไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะสปช.ส่วนหน้าในพื้นที่ภาคใต้นะครับเนื่องจากวันมะรืนนี้ก็คือวันพฤหัสบดีนี้เนี่ยก็จะมีฝนตกลงมาอย่างหนักอีกครั้งหนึ่งซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาโดยสปช.ก็คาดการณ์นะครับว่าน่าจะเป็นระลอกสุดท้ายของปีนี้แล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้สั่งการนะครับว่าให้สแตนด์บายเตรียมพร้อม24 ชั่วโมงโดยเฉพาะอุปกรณ์ต่างๆให้วางกำลังไว้ในจุดที่มีการพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนนะครับนอกจากนี้ครับท่านนายกรัฐมนตรีนั้นก็ยังได้แจ้งต่อที่ประชุมนะครับว่าขอให้ส่วนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นแผนการแก้ไขปัญหาระยะสั้นและระยะกลางรวมทั้งระยะยาวนะครับได้วางแผนแล้วก็สรุปข้อมูลต่างๆให้กับสปช.จากนั้นเนี่ยก็ให้นำเสนอสู่คณะรัฐมนตรีต่อไปนะครับเพื่อพิจารณาต่างๆนอกจากที่ลดขั้นตอนความรวดเร็วต่างๆแล้วเนี่ยด้านเอกสารต่างๆวันนี้เนี่ยก็สามารถที่จะทยอยมอบเงิน 9,000 บาทซึ่งเป็นการเยียวยาครอบครัวละนี่นะครับเบื้องต้นไปเป็นจำนวนมากแล้วใช้วงเงินไปประมาณเกือบ 3,000 กว่าล้านบาทณวันนี้นะครับนอกจากนี้ครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับว่าท่านเตรียมความพร้อมจะลงพื้นที่ในจังหวัดภาคใต้ครับแต่ว่าขอให้หลังจากนี้เมื่อสปช.กำหนดทิศทางและลงไปเนี่ยจะต้องมีการอนุมัติหรือว่าดำเนินการแก้ไขปัญหาระยะสั้นกลางและระยะยาวได้ทันทีนะครับเพราะฉะนั้นท่านนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันนะครับว่ายังไงก็แล้วแต่ก็จะต้องลงไปพื้นที่ภาคใต้อาจจะเป็นเดือนนี้หรือช้าสุดก็อาจจะเป็นต้นเดือนหน้านะครับก็ขอยืนยันให้กับพี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบนะครับเรื่องที่เพิ่งเข้ามาเป็นวาระจรนะครับขออภัยที่ช้าหน่อยนะครับก็คือเรื่องของการรายงานผลการดำเนินงานและขอปรับปรุงแนวทางการดำเนินงานตามโครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินเกษตรกรสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรลูกหนี้ธนาคารของรัฐทั้งหมด4แห่งนะครับสภาพปัญหาที่ผ่านมาครับมีเกษตรกรบางรายเนี่ยขออภัยนะครับท่านเสียชีวิตไปนะครับแล้วก็เป็นหนี้เป็นสินอยู่กับธนาคารก็เป็นตัวเลขที่น่าสนใจนะครับปรากฏว่ารัฐบาลก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปรวบรวมข้อมูลมาครับว่าจะแก้ไขปัญหาแบบนี้อย่างไรได้บ้างนะครับล่าสุดครับที่ประชุมก็เห็นชอบตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้นำเสนอนะครับก็คือเรื่องของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูแก้ไขปัญหาหนี้สินเกษตรกรสมาชิกกองทุนฟื้นฟูซึ่งมีอยู่ประมาณ 50,000 กว่ารายนะครับโดยที่ประชุมเนี่ยเห็นชอบในการปรับปรุงมติครม.เมื่อปี 66นะครับส่วนแนวทางการดำเนินการเนี่ยก็จะให้ธนาคารของรัฐทั้งหมด4แห่งเนี่ยไปดำเนินการนะครับผมยกตัวอย่างนะครับรายละเอียดปรากฏในเอกสารที่จะส่งให้ท่านสื่อมวลชนต่อไปครับก็คือ1ให้เกษตรกรทุกรายเนี่ยได้สิทธิตามมติครม.เมื่อปี 65พูดง่ายก็คือได้ทำสัญญาไปแล้วเนี่ยนะครับเกษตรกรจะรับภาระเงินต้นครึ่งแรก50%แล้วก็ผ่อนชำระหนี้ตามเวลาที่ตกลงกันไว้และไม่เกิน15 ปี
ไม่มีการปลอดชำระเงินต้นคิดอัตราดอกเบี้ย MRR 3นะครับต่อปีโดยธนาคารเนี่ยพักชำระดอกเบี้ยและจะยกให้เมื่อลูกหนี้ชำระครบถ้วนส่วนกรณีที่เกษตรกรเสียชีวิตพิการชราภาพใกล้ครบอายุฟ้องคดีบังคับคดีเนี่ยนะครับทางกองทุนฟื้นฟูก็จะไปกำหนดรายละเอียดครับว่าจะสามารถช่วยเหลือให้กับพี่น้องเกษตรกรได้แบบไหนอย่างไรครับรายละเอียดเดี๋ยวผมส่งให้ในห้องสื่อสารมวลชนของท่านสื่อมวลชนนะครับเพื่อที่จะได้ลงรายละเอียดว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยเป็นแบบไหนอย่างไรกลุ่มที่ผ่อนไปแล้วเป็นยังไงกลุ่มที่เสียชีวิตหรืออาจจะบาดเจ็บล้มตายเนี่ยจะต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับ